ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารที่เคารพอย่างสูงทุกท่านนะฮะเป็นที่ทราบกันนะฮะว่าเราเนี่ยประสบพายุเข้ามาเนี่ยหลายลูกแล้วในวันที่ 28 ถึง 30 ตุลาคมนี้นะฮะก็จะมีพายุเข้ามาอีก1ลูกนะครับชื่อว่าโมลาเบนะฮะเป็นไต้ฝุ่นระดับ5นะฮะก็จะมีผลกระทบในวันพรุ่งนี้นะฮะจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามของเรานี่ก็จะมีผลกระทบก็คือจังหวัดมุกดาหาร101ยโสธรอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารนะฮะให้ระวังจากฝนตกหนักในวันที่28 ถึง 30 ตุลาคมนี้นะฮะท่านต้องระวังภัยที่เกี่ยวกับฝนตกนะฮะอย่าเข้าไปอยู่ในที่มันถล่มทลายได้ง่ายนะฮะตลอดจงลมพายุต่างๆนะฮะก็ฝากทางกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะฮะช่วยดูแลประชาชนลูกบ้านให้แจ้งเตือนลูกบ้านนะครับในพายุโมลาเบอันนี้นะครับก็จะเข้ามาในวันที่ 28 ถึง 30 ตุลาคมนี้ครับผม